เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเวลาเราไปเที่ยวที่ประเทศหนาวๆทั้งที่เราใส่เสื้อกันหนาวหนาๆหลายๆชั้นก็ยังรู้สึกหนาวแถมยังรู้สึกอึดอัดแล้วทำไมคนประเทศเขตหนาวเขาใส่เสื้อผ้ากันดูสบายตัวแถมดูอุ่นจังวันนี้เรามีคำตอบค่ะคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตของคนไทยอย่างเราเลยนะคะเพราะเราไม่เคยใช้ชีวิตในที่มีอุณหภูมิต่ำแบบเลขตัวเดียวมาก่อนเราจึงไม่รู้ว่าเราควรจะรับมือกับความหนาวเหน็บนี้ยังไงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดจริงๆปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ข้ามเขตศูนย์สูตรขึ้นไปแต่ในสมัยนี้เราชอบเดินทางท่องเที่ยวกันมากขึ้นโดยเฉพาะไปยังประเทศยอดฮิตของคนไทยเลยคือประเทศญี่ปุ่นซึ่งมีอากาศค่อนข้างหนาวเหน็บในช่วงหน้าหนาวหรือใครมีไลฟ์สไตล์แนวแอดเวนเจอร์เช่นเดินป่าเดินเขาเล่นสกีซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ล้วนจะต้องเจอกับอากาศหนาวติดลบแทบทั้งนั้นเลยสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มออกเดินทางไปสถานที่หนาวมักมีคำถามอยู่เสมอว่าจะต้องแต่งตัวยังไงเตรียมตัวยังไงถึงจะเหมาะสมจะให้ใส่เสื้อผ้าหนาๆ7ชั้นก็คงไม่ไหวใช่ไหมล่ะคะวันนี้เราจะพาทุกคนไปค้นพบวิธีการแต่งตัวสำหรับการเดินทางในอากาศหนาวถึงติดลบ20องศาแบบไม่บวมและสบายตัวเจาะลึกถึงการเลือกวัสดุที่เหมาะสมบอกข้อดีข้อเสียให้ทุกคนเข้าใจอย่างชัดเจนและแนะนำไอเทมที่เราคิดว่าดีและคุ้มค่าที่สุดรับรองว่าไม่พลาดทุกเคล็ดลับที่จะทำให้การเดินทางของทุกคนเต็มไปด้วยความสนุกและอบอุ่นอย่างแน่นอนค่ะตอนนี้เราอยู่กับกูรูซึ่งเคยอยู่ในประเทศเขตหนาวมาก่อนขอเชิญคุณสิทธิเชษฐ์ค่ะสวัสดีครับน้องพึ่งแหมเขินเลยนะกูรู เดี๋ยวต้องแก้ข่าวนิดนึงไม่ได้เป็นกูรูขนาดนั้นนะครับแค่เคยไปอาศัยอยู่ที่นิวซีแลนด์เป็นระยะเวลาสักช่วงหนึ่งของชีวิตก็เลยพอจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการแต่งตัวในที่หนาวๆแบบนี้งั้นขอเริ่มเลยละกันนะคะเอาเลยสิเพิ่งขอถามหน่อยว่าถ้าเราไปเที่ยวที่หนาวๆอย่างอากาศติดลบ20องศาเนี่ยเราควรจะต้องแต่งตัวยังไงดีหรอจริงๆคำตอบนะมันก็คือการแต่งตัวเป็นชั้นๆหรือเลเยอร์อย่างที่ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจกันอยู่แล้วนั่นแหละข้อดีของการแต่งตัวเป็นชั้นๆนะครับก็คือเราสามารถที่จะถอดแต่ละชั้นเนี่ยออกมาพับเก็บได้ตามสถานการณ์ที่เราเจอหรือตามสภาวะอากาศที่เราเจอนะครับอย่างเช่นว่าสมมติเป็นเหตุการณ์ละกันสมมุติเราอยู่ในประเทศที่แบบหนาวมากๆเลยอากาศตอนนั้นประมาณติด-5แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องเดินทางเช่นขึ้นรถไฟแล้วก็รถบัสซึ่งถ้าทุกคนเข้าใจหรือทราบเนี่ยจะเห็นว่ารถไฟและรถบัสในต่างประเทศนะครับมันจะร้อนเขาจะไม่เปิดแอร์เขาจะเปิดฮีตเตอร์ใส่เราซะด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศบนรถนะครับค่อนข้างที่จะร้อนดังนั้นถ้าเราแต่งตัวเป็นแบบหลายๆชั้นหนาๆมากๆเนี่ยแล้วเราต้องเดินทางไปขึ้นรถไฟหรือรถบัสแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราอึดอัดมากเขาก็เลยมีการคิดค้นการแต่งตัวเป็นชั้นๆเพื่อให้คนอย่างเรามนุษย์อย่างเราเนี่ยมีการถอดชั้นนอกออกไปชั้นนอกสุดชั้นกลางออกไปพับเก็บระหว่างการเดินทางแล้วพอเราลงจากรถไฟหรือรถบัสเราก็ค่อยเอาเสื้อกันหนาวนะที่เราถอดออกไปเนี่ยเอามาสวมใหม่ก่อนที่จะลงจากรถนั่นเองแต่วิธีการแต่งตัวเป็นชั้นๆที่ถูกต้องนะมันไม่ใช่แค่การเอาเสื้อกันหนาวหลายๆชั้นเนี่ยมาใส่ทับกันอย่างนั้นนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะซึ่งในแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมีประเภทแล้วก็วัสดุของเสื้อผ้าในแต่ละชั้นเนี่ยแตกต่างกันตามจุดประสงค์ของเสื้อผ้าในชั้นนั้นๆครับแล้วอย่างนี้เราควรแต่งกี่ชั้นดีอ่ะคือยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ไหมยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ไหมเอาเป็นว่าเยอะมากก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันก็จะอึดอัดอย่างที่เล่าไปโดยปกติทั่วไปตามหลักแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งการแต่งตัวเป็นชั้นๆเนี่ยออกเป็นแค่4ชั้นเท่านั้นเองก็คือชั้นแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเบสเลเยอร์ครับชั้นที่2เนี่ยเป็นฟรีซเลเยอร์ชั้นที่3ดาวเลเยอร์แล้วก็ชั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นชั้นเชลเลเยอร์หรือชั้นนอกสุดนะครับงั้นแบบนี้ให้พี่เชษฐ์แบบไล่อธิบายทุกชั้นเลยแล้วกันนะได้เลยโอเคเรามาเริ่มกันที่ชั้นแรกก่อนนะฮะชั้นแรกเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือเบสเลเยอร์หรืออีกคำหนึ่งก็คือ thermal layer หรือชั้นความร้อนหรือหลายคนมักจะเรียกชั้นนี้ว่าชั้นรองจรอย่างที่ทุกคนเรียกกันชิ้นแนบเนื้อชั้นนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างจะสับสนกันเยอะมากๆเอาง่ายๆเป็นว่าชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นที่อยู่ในสุดถัดออกมาจากชุดชั้นในครับโดยชั้นเบสเลเยอร์นี้เนี่ย
เราจำเป็นจะต้องเลือกเนื้อผ้าที่มันสามารถกักเก็บอุณหภูมิร่างกายเอาไว้ได้ขณะเดียวกันมันยังต้องสามารถที่จะระบายความชื้นหรือระบายเหงื่อออกไปได้ดีนั่นเองฟังดูมันขัดกันนิดนึงใช่ไหมกักเก็บความร้อนแต่ต้องระบายความชื้นเอาเป็นว่าเราอย่าไปใส่ใจเราต้องการแบบนั้นแหละคำถามคือแล้ววัสดุอะไรล่ะที่มันสามารถกักเก็บอุณหภูมิของร่างกายไว้ได้แต่ยังระบายความชื้นได้ดีต้องบอกว่าสมัยนี้ครับเราโชคดีนะเพราะว่ามันมีวัสดุหลายวัสดุมากเลยที่ตอบโจทย์ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่มนุษย์เนี่ยสังเคราะห์ขึ้นมาเองหรือมาจากธรรมชาติเช่นพวกเส้นใยอะคริลิกเลยอนหรือวูหรือขนสัตว์นะครับหรือแม้แต่การใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยอย่างเช่นแบรนด์ของพวกโคลัมเบียกับ The North Face แต่ราคาเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปตามแบรนด์แล้วก็วัสดุครับแล้วอะไรดีที่สุดถ้าพูดถึงประสิทธิภาพเนอะดีที่สุดเลยก็คือวูหรือขนสัตว์นั่นเองโดยเฉพาะ Merino Wool ครับ Merino Wool เนี่ยมันเป็นขนแกะของน้องแกะชนิดหนึ่งหน้าตาแบบนี้เลยครับข้อดีของ Merino Wool เนี่ยมันสามารถที่จะกักเก็บอุณหภูมิของร่างกายเอาไว้ได้ดีแต่ยังสามารถที่จะระบายความชื้นออกไปได้ด้วยที่สำคัญนะขน Merino Wool เนี่ยมันป้องกันแบคทีเรียได้เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ไปแล้วเกิดเหงื่อออกขึ้นมาเนี่ยเจ้าเนื้อผ้า Merino Wool ครับมันจะไม่มีกลิ่นเลยก็คือเราใส่แล้วเรายังรู้สึกมันสะอาดอยู่ยังเฟรชอยู่ใส่หลายๆวันก็ได้เนาะใช่นอกจากเราจะใส่มันหลายๆวันได้เนี่ยเรายังสามารถใส่เจ้า Merino Wool ที่เป็นเบสเลเยอร์เนี้ยในประเทศไทยได้ด้วยนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ร่างกายเราร้อนเกินไปแต่ว่ามันก็ยังระบายเหงื่อออกมาได้ต้องบอกว่าเป็นวัสดุที่น่าทึ่งวัสดุหนึ่งเลยของโลกใบนี้ของเราครับอย่างไรก็ดีนะเจ้าเนื้อผ้า Merino Wool เนี่ยเนื่องจากมันทำมาจากน้องขน Merino นะมันค่อนข้างที่จะแพงมากครับเป็นวัสดุที่ดีจริงแต่ว่าแพงมากๆเลยเพราะว่ามันหายากครับช่วยชี้เป้าไอเทมหน่อยได้ไหมได้จ้าMerino Wool นะมีหลายๆแบรนด์เลยนะครับที่เอาเจ้า Merino Wool เนี่ยมาใช้เป็นทำเบสเลเยอร์กันแต่ที่สำคัญนะเวลาเราไปเลือกซื้อสินค้านะครับเราพลิกดูป้ายสินค้าหนึ่งขอแค่ให้มันเป็น Merino Wool 100% เท่านั้นส่วนสินค้าเขาจะไปผสมวูลกี่เปอร์เซ็นต์ผสมวัสดุอื่นเส้นใยอื่นกี่เปอร์เซ็นต์อันนั้นก็แล้วแต่ถ้าเราคุยกันโดยปกติแล้วยิ่งวูลเยอะเปอร์เซ็นต์เยอะก็จะยิ่งดียิ่งอุ่นครับแต่ว่ามันบางทีนะมันก็อาจจะอุ่นเกินไปสำหรับบางกิจกรรมเช่นถ้าเราแบบไปเดินป่าเนี่ยเราก็ไม่ควรจะใส่วูล 100% นะเพราะว่ามันจะร้อนไปนิดนึงเราอาจจะแบบวูลสัก 20% แล้วผสมด้วยเส้นใยอื่นๆนะครับแบรนด์ที่เช่นแนะนำนะครับสำหรับสินค้าตัวเบสเลเยอร์ที่นิยมเอา Merino Wool มาทำเป็นเบสเลเยอร์ก็คือแบรนด์มองเบลของประเทศญี่ปุ่นครับราคาเนี่ยจะเริ่มที่ประมาณ1,000กลางๆไปจนถึง 3,000 กว่าสำหรับเบสเลเยอร์ชิ้นเดียวนะถ้าทั้งตัวก็คูณเข้าไปครับแล้ว Merino Wool เนี่ยดีที่สุดแล้วมันคุ้มค่าที่สุดไหมต้องบอกว่าไม่แน่นอนถ้าเราเอาเรื่องของราคาเข้ามาอย่างที่บอกว่ามันแพงมากๆนะแล้วยิ่งสมัยนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าถึงวัสดุทางเลือกอื่นๆได้ดีมากขึ้นนะอย่างเช่นพวกเส้นใยเรยอนและเส้นใยอะคริลิกผสมกันไอเทมที่เช่คิดว่าคุ้มค่ามากที่สุดแต่ยังให้ประสิทธิภาพที่ดีอยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆตัวของเรานี่เองนะครับต้องบอกว่าเราโชคดีมากในสมัยนี้ก็คือแบรนด์ Uniqlo ครับพวก Heattech นั่นเองถ้าเพิ่งจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่า Heattech ของ Uniqlo เนี่ยมีด้วยกัน3แบบใช่ไหมใช่จะมี Heattech ธรรมดาExtra Warm แล้วก็ Ultra Warm แล้วเราควรจะเลือกยังไงดีโอเคส่วนตัวนะครับเช่นว่าแค่ Heattech แรกบางๆนั่นน่ะแค่นี้เนี่ยก็เอาอยู่แล้วนะแล้วก็ดีที่สุดสำหรับการแต่งตัวเป็นชั้นๆด้วยครับโดยเฉพาะใครเนี่ยจะใส่เบสเลเยอร์แบบนี้เป็น Heattech เอาไปเดินป่าเดินเขาไปทำกิจกรรมกลางแจ้งที่มันอาจจะเสียแรงเสียเหงื่อเพราะว่าเจ้า Heattech นะครับมันบางที่สุดมันสามารถที่จะระบายเหงื่อได้ดีที่สุดนั่นเองถ้าเราใส่พวก Extra Warm หรือ Ultra Warm เนี่ยไปทำกิจกรรมกลางแจ้งหนักๆแล้วเกิดเหงื่อออกขึ้นมาเนี่ยแล้วเผอิญวันนั้นมีความชื้นในอากาศสูงเราไม่สามารถระบายความชื้นในร่างกายออกมาทันเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สบายปอดบวมได้ถึงขั้นนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแค่ Heattech ก็พอแล้วครับแต่ถ้าใครเนี่ยบอกว่าฉันต้องการจะซื้อเบสเลเยอร์ดีๆไปใส่แบบเดินเที่ยวตามเมืองต่างๆแบบไปเที่ยวชิลๆไม่ได้แบบไปเดินป่าเดินเขาหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งอะไรที่ต้องเสียเหงื่อนะจะใส่ Extra Warm หรือ Ultra Warm ก็ได้เหมือนกันไม่ติดอะไรแต่ส่วนตัวเช่นมองว่า Extra Warm ก็พอแล้วถ
ถ้าเราไม่เจอแบบอุณหภูมิ-30 -40 นะครับเป็นเช่เนี่ยเช่จะไม่หยิบอัลตร้าวอร์มมาใส่เลยเพราะมันหนาเกินไปครับ แล้วแบรนด์สุดฮิตอย่าง The North Face โคลัมเบียล่ะ ไม่พูดไม่ได้เลยนะ คือ2แบรนด์นี้นะครับราคาค่อนข้างที่จะสูงหน่อยอย่างโคลัมเบียนะวัสดุของเบสเลเยอร์ของเขาเนี่ยถ้าเราไปพลิกดูป้ายสินค้าเนี่ยมันทำมาจากโพลีอีสเตอร์ธรรมดาก็เหมือนเสื้อกีฬาธรรมดาซึ่งคุณสมบัติของโพลีอีสเตอร์คือมันระบายความชื้นระบายเหงื่อได้ดีแต่มันไม่ได้ช่วยเรากักเก็บอุณหภูมิของร่างกายเอาไว้ครับดังนั้นเนี่ยเขาเลยเอาเทคโนโลยีเข้ามาอย่างที่เรารู้ก็อย่างโคลัมเบียก็จะเป็นโอมิเทคที่มันเป็นฟลอยด์สะท้อนความร้อนเดี๋ยวมีคลิปให้ดูแนบไปให้แต่ตัวเจ้าโอนิเทคนะครับในความรู้สึกของเทศเนี่ยลองใส่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรกับฮีทเทคเลยคือมันก็อุ่นพอๆกันระบายเหงื่อได้ดีเหมือนกันแต่ว่าผิวสัมผัสนะถ้าเราเห็นเนี่ยมันจะเป็นฟลอยด์เงินใช่ไหมครับพอเราใส่ไปแนบเนื้อเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันแข็งกระด้างมันรู้สึกไม่สบายตัวแต่ว่าฮีทเทคเนี่ยมันเป็นแบบนิ่มๆบางๆเบาๆพอใส่แล้วอ่ะฮีทเทคมันสบายตัวมากกว่าครับแล้วก็ราคาของโคลัมเบียนะเบสเลเยอร์เนี่ยราคาเริ่มต้นประมาณ 1,500 กว่าขึ้นไปก็ลองดูกันว่าอย่างฮีทเทคของยูนิโคเนี่ยเริ่ม590 บาทจนถึง990 บาทยังไม่ถึงเจ้าของโคลัมเบียเลยอันนี้มันก็เลือกกันไม่ยากใช่ไหมล่ะในขณะเดียวกันของ The North Face นะครับเช่นไม่เคยลองใส่ของ The North Face แต่ว่าก็ไปพลิกดูตัววัสดุผ้าของเขาเหมือนกันเขาเนี่ยทำมาจากโพลีอีสเตอร์เหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับโคลัมเบียแต่ว่า The North Face เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีของเขาอีกตัวหนึ่งขึ้นมาไม่เหมือนตัว Omnitek ของโคลัมเบียมันก็อาจจะใส่สบายกว่าของโคลัมเบียแต่เช่นว่าด้วยราคาเรนจ์ประมาณนี้ตัวที่คุ้มค่าก็ยังจะเลือกเป็นของยูนิโคคุ้มค่ามากกว่าครับงั้นเราใส่เสื้อยืดธรรมดาทั่วไปเป็นเบสเลเยอร์ได้ไหมคำตอบคือได้นะแต่เราจะต้องดูวัสดุนิดนึงนะครับดีหน่อยเนี่ยก็คือเราต้องดูเป็นผ้าแบบพวกโพลีอีสเตอร์ก็คือสามารถเป็นเสื้อคล้ายๆเสื้อกีฬาซึ่งที่มันจะระบายเหงื่อได้นะแต่ว่ามันก็จะขาดคุณสมบัติการกักเก็บอุณหภูมิของร่างกายไปจริงๆมันก็ใส่แทนกันได้ครับถ้าอากาศมันไม่ได้หนาวมากนะมันก็โอเคอยู่แต่ต้องระวังนิดนึงเสื้อยืดที่เอามาใส่เป็นเบสเลเยอร์มีข้อระวังนะครับเราไม่ควรเอาเสื้อยืดที่ทำมาจากคอตตอนเอามาใส่เป็นเบสเลเยอร์เพราะว่าคอตตอนเนี่ยมันจะกักเก็บความชื้นแล้วก็ดูดความเย็นเข้ามาแถมมันยังเลี้ยงแบคทีเรียด้วยครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใส่แล้วเหงื่อออกผ้าคอตตอนมันจะเหม็นครับถัดจากเบสเลเยอร์ก็จะมาเป็นชั้นฟรีซเลเยอร์แล้วฟรีซเลเยอร์เป็นชั้นที่2ถัดมาจากเบสเลเยอร์นะครับชั้นนี้เนี่ยเขาจะส่วนมากเลยนะตามเทคนิคเนี่ยเขาจะใส่เป็นผ้าฟรีซใครไม่เคยเห็นนะก็ต้องเอามาดูเสื้อฟรีซนะครับก็นี่เลยครับตัวอย่างอันนี้เสื้อฟรีซมันจะเป็นผ้าขนๆแบบนี้แต่ว่ามันจะเบาๆนะผ้าฟรีซเนี่ยจริงๆมันเป็นผ้าใยสังเคราะห์นะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าเสื้อผ้าฟรีซมันทำให้ร่างกายอบอุ่นจริงๆไม่ใช่นะเสื้อฟรีซไม่ได้ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับมันแค่กันความเย็นไม่ให้ความเย็นจากภายนอกเนี่ยเข้าไปยังสู่เบสเลเยอร์ชั้นแรกของเราเพราะว่าผ้าฟรีซมันจะเป็นขนๆแบบนี้คล้ายๆของขนสัตว์นะครับเหมือนกันนะครับคุณสมบัติคือขนสัตว์มันก็จะกันความเย็นออกไปไม่ให้ความเย็นเนี่ยทะลุเข้าไปอยู่ตรงชั้นผิวหนังของเราอันนี้ก็เหมือนกันเลยชั้นนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเราจะไม่ใส่ก็ได้ยิ่งถ้าเราแค่แบบไปเดินเที่ยวในเมืองต่างๆไม่ได้ทำกิจกรรมที่ใช้แรงหรือใครจะใส่ชั้นฟรีซเนี้ยเป็นชั้นแบบแฟชั่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นพวกฮูดดี้สเวตเตอร์พวกจัมเปอร์หรือเสื้อผ้าอื่นๆที่เป็นชั้นที่2เนี่ยเราสามารถใส่เป็นแฟชั่นได้ถ้าเราไม่เน้นฟังก์ชันไม่เน้นแบบลุยใช้แรงไม่เน้นแบบกิจกรรมภายนอก outdoor แต่ว่าถ้าใครเนี่ยใส่ไปเดินป่าเดินเขาไปทำกิจกรรม outdoor ในกลางแจ้งนานๆแบบ6ชั่วโมง8ชั่วโมงต่อวันแล้วอุณหภูมิแบบลบอะไรอย่างเงี้ยเช่นแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่จะมีเสื้อฟรีซตอนนี้เพิ่งก็ใส่ไป EDC เหมือนกันใช่ดีเพราะว่าข้อดีครับมันเบามากเพราะฉะนั้นเราจะทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยใส่สบายแล้วก็ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเหงื่อมันออกหรือมันร้อนมากเนี่ยเราก็สามารถจะถอดเสื้อฟรีซเนี่ยออกไปเหลือแต่เบสเลเยอร์แล้วก็ไปเดินจนให้ตัวของเรามันแห้งพอเรารู้สึกหนาวก็เอาฟรีซกลับเข้ามาใส่มันง่ายมากครับเพราะว่ามันบางเบามากแล้วก็เก็บง่ายด้วยใช่งั้นช่วยชี้เป้าไอเทมหน่อยได้ไหมได้เลยผ
ผ้าฟรีซเนาะมันมีแบบเดียวเพราะฉะนั้นทุกๆแบรนด์ก็จะใช้เป็นวัสดุเดียวกันคือผ้าฟรีซแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องของฟังก์ชันที่แตกต่างกันความหนาที่แตกต่างกันเช่นฟังก์ชันที่แตกต่างนะครับถ้าแบบเพลนแบบเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือจะเป็นเสื้อฟรีซธรรมดาเอามาสวมไม่มีซิปอันนั้นจริงก็ใช้ได้หรือจะขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นซิปแบบนี้ซิปทั้งตัวสามารถที่จะรูดซิปถอดออกได้หรือบางแบรนด์เนี่ยเขาจะเน้นแบบซิปตรงแขนเสื้อเอาไว้ใส่ของอื่นๆจุกจิกอันนี้ใช่แบบนี้อันนี้ก็เป็นอย่างโคลัมเบียนะครับมันก็จะมีซิปที่แขนอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเสริมที่ทำให้ราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาครับแต่ถ้าให้แนะนำนะตัวที่คิดว่าคุ้มค่าเนี่ยเชื่อจะแนะนำเป็นของแบรนด์ Decathlon ครับเริ่มต้นเนี่ย350 บาทมันก็ใช้ได้พอแล้วนะเพราะว่าเสื้อฟรีซเราก็แค่เอามาสวมในชั้นที่2เท่านั้นเองแต่ถ้าใครบอกว่าฉันเน้นฟังก์ชันจ๋าๆฉันจะไปเดินป่าแบบจริงจังเลยนะก็แล้วแต่เลยครับ The North Face Columbia Fjällrävenพวกมองเบลอันนี้ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนเลยใครชอบแบบสวยเท่แบบไหนก็ตามสบายครับแต่คุ้มที่สุดคือ Decathlon 350เองโหถูกมากถูกและดีใช่ต่อไปนะคะเป็นชั้นที่สำคัญที่สุดก็คือชั้นดาวชั้นนี้นะครับมันจะเป็นชั้นที่สำคัญที่สุดและก็แพงที่สุดมันก็คือชั้นดาวซึ่งเป็นแบบพวกขนเป็ดขนห่านที่ใส่แล้วมันจะบวมๆเหมือนมิชลินอย่างนั้นแหละครับอันนั้นแหละครับคือชั้นดาวนะชั้นดาวเป็นชั้นที่จะช่วยเพิ่มอุณหภูมิของร่างกายและกักเก็บอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยเอาไว้อยู่ในตัวของเราเป็นชั้นที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอบอุ่นนั่นเองครับเป็นชั้นเดียวเลยนะวัสดุที่เรานิยมมาทำเสื้อดาวกันเนี่ยจริงๆมันจะมีหลากหลายเนอะไม่ว่าจะเป็นที่สังเคราะห์แล้วก็ตามธรรมชาติ Paddle เป็นพวกนุ่นเส้นใยโพลีอีสเตอร์กลุ่มนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับผ้าห่มผ้านวมที่เราใช้กันตามบ้านทั่วไปนะครับเป็นแบบนั้นเลยไส้เดียวกันครับอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติก็คือพวกขนเป็ดขนห่านบนตัวน้องๆนั่นแหละครับพวกขนเป็ดขนห่านเนี่ยการทำงานของวัสดุชั้นนี้เนี่ยมันก็จะทำงานเหมือนขนที่อยู่บนตัวน้องๆเลยก็คือว่ามันจะกันความเย็นออกไปไม่ให้ความเย็นเนี่ยทะลุไปถึงชั้นผิวหนังโดยที่ความพองของขนในแต่ละขนเนี่ยมันก็จะช่วยกักเก็บอุณหภูมิที่มันอุ่นเนี่ยให้อยู่ชิดภายในตัวของน้องนั่นเองถ้าใครนึกไม่ออกนะก็ให้นึกเหมือนการสร้างบ้านผนัง2ชั้นหรือกระจก2ชั้นมันก็จะมีชั้นนอกแล้วก็มีอากาศชั้นกลางแล้วก็เป็นอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันครับการทำงานก็คือการความเย็นกักเก็บความร้อนที่อยู่ข้างในเอาไว้เหมือนกันเลยพูดถึงตรงนี้หลายๆคนนี่อาจจะเริ่มแอนตี้วัสดุขนดาวขึ้นมาสักนิดนึงนะเพราะว่ามันทำมาจากน้องๆเป็ดน้องๆห่านนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับไม่ต้องห่วงแล้วนะเพราะว่าสมัยนี้สินค้าที่ทำมาจากขนดาวเนี่ยมันจะมีป้ายรับรองอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า RDS ย่อมาจาก Responsible Down Standard ครับซึ่ง RDS เนี่ยมันจะมีข้อบังคับอยู่หลากหลายข้อแต่ว่าข้อที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งเขาบอกว่าขนดาวที่เอามาทำเป็นเสื้อจะต้องนำมาจากขนน้องเป็ดน้องห่านที่ตายแล้วเท่านั้นดังนั้นสบายใจได้นะครับเพิ่งเคยเห็นบางคนใส่ดาวแบบหนาบางคนใส่แบบบางแล้วมันต่างกันยังไงเหรอ2แบบนี้โอเคทั้ง2แบบนะจริงๆแล้วทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับเสื้อดาวก็คือเสื้อดาวคุณสมบัติของมันเหมือนกันก็คือทำให้ร่างกายอบอุ่นแต่หนากับบางแตกต่างกันแค่อุ่นมากกับอุ่นน้อยแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะเดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดตรงนี้ให้ฟังกันอีกทีหนึ่งขอไปที่ประเภทก่อนเมื่อกี้เพิ่งบอกแล้วหนากับบางการจำแนกหนากับบางนะครับเสื้อดาวหนาเนี่ยก็จะเป็นเสื้อดาวที่ผลิตมาจากขนดาวที่มีน้ำหนักเนี่ยของตัวเสื้อนะครับมากกว่า500 กรัมขึ้นไปสำหรับไลท์ดาวก็คือ500 กรัมลงมามันก็จะบางเบาไม่เกิน500ใช่ไม่เกิน500 กรัมพอมี2แบบนี้แล้วแบบไหนดีกว่ากันเหรอสำหรับเช่นนะเช่นมองว่าไลท์ดาวเนี่ยมันจะตอบโจทย์มากกว่าครับคือแบบบางใช่แบบบางเพราะว่าอย่าลืมนะว่าโจทย์ของเราเนี่ยเป็นการแต่งตัวแบบเป็นชั้นๆถ้าเราใส่ดาวหนาเนี่ยมันหนาเกินไปนะจริงๆอ่ะใส่ดาวบางแล้วแต่งตัวเป็นชั้นๆเนี่ย4 ชั้นเนี่ยมันก็พอแล้วคือไลท์ดาวนะฮะมันอย่างที่บอกนะมันบางแล้วมันเบามันพกพาแล้วมันก็เก็บได้สะดวกโดยเฉพาะถ้าแบบเราเนี่ยไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินป่าเดินเขาหรือไปลุยตามoutdoor นานๆ6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงนะครับมันจะมีจังหวะที่เราหนาวแล้วก็จังหวะที่เราร้อนจังหวะที่เราร้อนเนี่ย
ถ้าเราใส่ไลท์ดาวเนี่ยเราสามารถที่จะถอดมันออก แล้วก็พับเก็บใส่กระเป๋าเราง่ายมากๆ แล้วมันมีกระเป๋าด้วยเนาะ ใช่จริงๆไม่ต้องใส่กระเป๋านะเราใส่เป้เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องกลับมาใส่มันอีกเราสามารถเก็บแล้วก็หยิบมาใส่ได้สะดวกแต่ลองนึกภาพดูนะครับถ้าเราใส่ดาวหนาแล้วเราเกิดร้อนขึ้นมาคุณถอดดาวหนาแล้วคุณจะเก็บยังไงมันเก็บยากมากครับดาวหนาเนี่ยคุณจะต้องมานั่งแบบม้วนแล้วก็รีดลมออกซึ่งมันไม่สะดวกสบายสำหรับการไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเลยดังนั้นใช่ว่าแค่ไลท์ดาวเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับแต่ไม่แต่อีกนะถ้าถามว่าแล้วเชษมีดาวหนาไหมก็ต้องตอบว่ามีนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเช่นไม่ได้ไปทำกิจกรรมกลางแจ้งอย่างเดียวนะครับบางครั้งเนี่ยเราก็แค่แบบไปเที่ยวต่างประเทศในเมืองที่มันหนาวๆนะเราก็จะหยิบตัวดาวหนาเนี่ยเอามาใส่มันก็จะอุ่นมากกว่าครับและถ้าใครดูถึงจุดตรงนี้นะแล้วต้องการที่แบบจะไปหาซื้อเสื้อดาวหนาเนี่ยเช่นอยากจะแนะนำนิดนึงอยากจะให้ดูเนื้อผ้าชั้นนอกด้วยนะครับผ้าชั้นนอกเนี่ยควรจะเป็นผ้าที่มีการเคลือบการสะท้อนหยดน้ำมาด้วยมันจะดีกว่านะเพราะว่าวัสดุดาวเนี่ยมันไม่ถูกกับความชื้นนะครับถ้าเราใส่ดาวเนี่ยแล้วไปเจอแบบหิมะตกหรือฝนตกเนี่ยไม่ควรจะใส่เลยถ้ามันไม่สะท้อนหยดน้ำนะถ้ามันดูดหยดน้ำเข้าไปเนี่ยดาวของเราเนี่ยมันอาจจะพังไปเลยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเลือกดูที่มันสะท้อนหยดน้ำสักนิดนึงแล้วก็ฝนตกอย่าใส่แนะนำอย่างนั้นนะครับแล้วมีวิธีการเลือกซื้อเสื้อดาวไหมเราต้องดูอะไรบ้างเรื่องนี้ลึกมากเลยนะครับจะเอาจริงใช่ไหมจริงโอเคถ้าอย่างนั้นอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าการเลือกซื้อเสื้อดาวนะมันจะต้องมีตัวแปรที่เราจะต้องดูอยู่3ตัวแปรด้วยกันครับก็คือ1 Field Power 2 Field Weight 3 Feather Ratio ครับแล้วมันคืออะไรบ้าง3อย่างนี้Field Power ง่ายๆเลยก็คือคุณภาพของขนดาวที่เอามาใส่ครับเช่น800หมายความว่าถ้าเราเอาขนดาว1ออนเอามาให้มันขยายตัวพองตัวขนดาวใน1ออนตัวนั้นเนี่ยมันจะมีปริมาตร800ลูกบาศก์นิ้วครับ Field Power เนี่ยมันจะอยู่ตามแขนเสื้อของเสื้อดาวหรือไม่ก็ตามป้ายสินค้าอันนั้นก็เราต้องไปคลิกดูกันนะครับมีตั้งแต่500จนถึง 1,000 ยิ่ง Field Power เยอะยิ่งดีครับตัวแปรที่2ก็คือ Field Weight ก็คือน้ำหนักของขนดาวที่ใส่เข้าไปในเสื้อนั่นเองอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราจะหาดูยากนิดนึงนะครับเพราะว่าแบรนด์ส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ระบุนะครับว่าเสื้อดาวตัวนี้ฟิลเข้าไปกี่กรัมใครอยากจะรู้ต้องไปแบบสืบเสาะหารายละเอียดตรงนี้กันลึกนิดนึงกว่าจะเจอนะฮะปัจจัยที่3สุดท้ายก็คือ Feather Ratio หรืออัตราส่วนของขนดาวกับขนปีกนั่นเองขนดาวเนี่ยมันคือขนใต้ปีกหรือขนหน้าอกบนตัวเป็ดหรือห่านแล้วมันก็จะมีขนปีกอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเลยมีปัจจัยตัวนี้ขึ้นมาคืออัตราส่วนระหว่างขนดาวกับขนปีกยิ่งขนดาวเยอะหรือขนใต้ปีกเยอะยิ่งดีครับยิ่งอุ่นถึงตรงนี้จะเห็นว่ามันมี3ตัวแปรเนาะ Field Power น้อยแต่ถ้าใส่ขนมาเยอะมันก็อาจจะอุ่นกว่า Field Power เยอะใส่ขนน้อยก็เป็นไปได้ตรงนี้นะครับมันมีถึงขนาดที่ว่ามีงานวิจัยออกมาเลยคิดสมการของ3ตัวแปรเนี้ยออกมาให้คนเนี่ยคำนวณกันเลยนะครับว่า3ตัวแปรเนี้ยปริมาตรเท่าไหร่ตัวเลขเป็นยังไงแล้วดาวตัวนั้นเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่ากันแต่ว่าคลิปนี้คงไม่ได้ลงไปถึงสมการตัวนั้นนะเอาเป็นว่าอย่างเรานะดูง่ายๆแค่ Field Power ตัวเดียวพอ Field Power เยอะใช่ก็ยิ่งดีครับแค่นั้นแหละดูแค่นั้นพอแล้วแหละแล้วเสื้อดาวพวกเนี้ยโดนน้ำได้ไหมแล้วก็ดูแลรักษายังไงหรอถึงแม้เสื้อดาวเนี่ยมันจะช่วยทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะครับแต่ว่ามันเนี่ยไม่ถูกกับความชื้นเลยหรือดีที่สุดนะอย่าให้มันเปียกน้ำอาจจะดีที่สุดไม่อย่างนั้นนะครับน้องเสื้อดาวของเราเนี่ยที่แสนแพงเนี่ยมันอาจจะพังได้เลยครับและวิธีการเก็บรักษานะมันก็จะยุ่งยากสักนิดถึงแม้ว่าเสื้อขนดาวเนี่ยมันจะพองได้แต่เชษไม่แนะนำให้เราพับเก็บเลยครับถ้าไม่ใช้งานนะเชษแนะนำให้เราเนี่ยเอามาสะบัดตบเบาๆแล้วก็แขวนตากมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเสื้อดาวของเราได้ครับถ้าถามว่าซักได้ไหมซักได้นะแต่เชษก็ไม่แนะนำอีกเหมือนเคยเชษจะใช้วิธีเอาผ้าสะอาดเนี่ยจุ่มน้ำมันหมาดนะแล้วก็เอามาเช็ดตามรอยเปื้อนของบนเสื้อผ้าของเราแล้วก็ฉีกน้ำยาปรับผ้านุ่มบางๆครับเสร็จแล้วก็นำไปตากแดดพึ่งแดดให้แห้งสนิทแล้วก็นำกลับเข้ามาแขวนเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าของเราช่วยชี้เป้าไอเทมหน่อยได้ไหมสำหรับแบรนด์และก็รุ่นเสื้อดาวที่เชษคิดว่ามันดีมากตัวหนึ่งเนี่ยบอกก่อนว่าตัวนั้นเชษยังไม่เคยใช้ครับเพราะว่าเงินไม่ถึง
เช่นเลยจะขออ้างอิงจากรีวิวของต่างประเทศนะประกอบกับตัวสเปค3ตัวแปรที่กล่าวไปข้างต้นครับแล้วเผอิญมันก็สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับคอมเมนต์หรือรีวิวของต่างประเทศเหมือนกันเลยความคิดเห็นส่วนตัวนะเช่นว่าแบรนด์พาทาโกเนียรุ่นดาวสเวตเตอร์ฮูดดี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ330เหรียญนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะประมาณ 12,000-13,000ฟิลพาวเวอร์ได้มา800ครับแล้วก็มีการฟิลขนเป็ดเนี่ยเข้ามาในตัวเสื้อในประมาณ142กรัมซึ่งถือว่าเยอะมากนะตัวเนื้อผ้าครับก็หนาแล้วก็ทนแถมเคลือบสะท้อนหยดน้ำด้วยแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยน้ำหนักของตัวเสื้อดาวที่ค่อนข้างจะหนักนิดนึง400กว่ากรัมเกือบไปดาวหนาแล้วนะแต่ว่าตัวตัวเสื้อดาวเนี่ยมันเป็นแบบไลท์ดาวต้องบอกว่าใช้ได้คุ้มๆถ้าเราใส่มันบ่อยๆนะครับแบรนด์นี้ครับคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะพาทาโกเนียเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่ขายอยู่ในต่างประเทศแล้วก็ไม่ค่อยมีขายในประเทศไทยครับเป็นแบรนด์ของสัญชาติอเมริกันซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเป็นคู่แข่งของ The North Face มาตั้งแต่ต้นเลยนะครับส่วนตัวแบรนด์แล้วก็รุ่นที่ฉันคิดว่าคุ้มค่านะสำหรับเสื้อดาวเนี่ยก็โชคดีอีกเช่นเคยนะสมัยนี้เนี่ยเรามีตัวเลือกค่อนข้างจะเยอะครับอย่างเช่นพวก Ultra Light Down ของ Uniqlo หรือไม่ก็พวก MP 100 Trek 100 ของ Decathlon ราคาเนี่ยประมาณ 1,900 จนถึง 2,900 พอๆกันนะครับ2แบรนด์นี้ถามว่าอุ่นไหมสำหรับ Ultra Light Down ก็ต้องบอกว่ามันอุ่นอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับถึงแม้ว่าคุณภาพของขนเป็ดนะจะไม่เท่าพวกแบรนด์ระดับท็อปๆอย่างพวก Patagonia The North Face หรือ Fjällräven หรือ Montbell เขาแต่ว่ามันก็ให้ระดับความอุ่นที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากระดับหนึ่งครับเชษเองเนี่ยก็จะมีทั้ง Ultra Light Down แล้วก็ดาวของ Uniqlo เลยอย่างทริป EBC ที่ไปมาเนี่ยเรา2คนเนี่ยเราก็หยิบตัว Ultra Light Down ไปเท่านั้นนะไปเจออากาศอุณหภูมิประมาณ-15มันก็เอาอยู่นะครับแต่ว่าการเอาอยู่เนี่ยคือเราแต่งตัวเป็นเลเยอร์เป็นชั้นๆนะที่บอกว่าเอาอยู่เนี่ยมันเอาอยู่ตรงบริเวณที่เราใส่เสื้อดาวนะครับส่วนอื่นๆของร่างกายที่เซนซิทีฟต่ออากาศหนาวอย่างเช่นมือหูคอเท้าอันนั้นเราก็ต้องใส่อุปกรณ์เพิ่มนะครับอ๋อรู้เรื่องคราวนี้ก็มาถึงชั้นนอกสุดของเรานะคะก็คือ Shell Layerชั้นเชลเนี่ยจะเป็นชั้นนอกสุดในการแต่งตัวเป็นเลเยอร์ของเรานะจุดประสงค์ของชั้นนอกสุดนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ข้อด้วยกัน1คือกันลม2คือกันน้ำดังนั้นเนื้อผ้าของเชลเลเยอร์มันจะต้องเป็น windproof แล้วก็ waterproof ทำไมถึงจะต้องกันลมในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวที่ทำให้เราหนาวเนี่ยไม่ใช่อุณหภูมิที่ติดลบนะครับแต่มันคือลมเนี่ยแค่อุณหภูมิเนี่ย10 องศาแต่ถ้ามีลมพัดตลอดเนี่ยเราหนาวเข้าไปถึงซวงเลยนะไม่ต้องพูดถึงว่าถ้าอุณหภูมิเนี่ยติดลบแล้วมีลมนะโหต้องบอกว่าเสมือนเราอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ดีๆนี่เองนะครับมันเอาไม่อยู่นะครับแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยลมเนี่ยเป็นศัตรูตัวร้ายของเราเลยครับส่วนการกันน้ำเนี่ยก็ตรงไปตรงมาก็คือกันน้ำเพราะว่าถ้าตัวเราเปียกเมื่อไหร่นะครับแล้วเจออากาศหนาวๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยปอดบวมอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปอยู่ในประเทศที่หนาวๆเราจะต้องดูเรื่องการเปียกเอาไว้ให้ดีเลยเราห้ามให้ตัวของเราเปียกน้ำโดยเด็ดขาดครับแต่ด้วยการที่มันเป็น windproof แล้วก็ waterproof โดยธรรมชาติของมันเนี่ยมันก็คือการกันลมออกจากตัวของเราด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถระบายความชื้นจากตัวเราได้ Shell Layer นะครับแบรนด์ดีๆก็จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยกันแทบทั้งนั้นเลยซึ่งมันไม่มีวัสดุจากธรรมชาตินะครับที่สามารถที่จะกันน้ำได้แล้วก็ระบายเหงื่อได้พร้อมๆกันวัสดุที่ตอบโจทย์ที่สุดเลยนะและเป็นที่นิยมมากๆก็คือ Gore-Tex ครับดังนั้นหากใครต้องการจะซื้อแจ็คเก็ตตัวนอกแบบดีๆสักตัวเนี่ยใส่ยาวๆนะก็ให้หาคำว่า Gore-Tex ที่ป้ายสินค้าเอาไว้ครับแต่บอกก่อนราคามันไม่ถูกแน่นอนนะครับคำว่า Gore-Tex เนี่ยราคามันเอาเรื่องมากครับจริงๆเมื่อก่อนนะครับแบรนด์เกือบทุกแบรนด์เลยเนี่ยก็จะใช้ Gore-Tex เป็นวัสดุหลักในการทำเสื้อแจ็คเก็ตชั้นนอกแต่ระยะหลังๆนะที่โลกของเราเนี่ยเริ่มมีการรักโลกเริ่มตระหนักถึงสภาพสิ่งแวดล้อมมากขึ้นคือวัสดุ Gore-Tex นะครับมันก็คือพลาสติกที่สามารถระบายความชื้นออกมาได้ดีๆนั่นเองดังนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ครับหลายๆแบรนด์นะเขาก็เลยที่จะเลิกใช้ Gore-Texแล้วก็มาเริ่มคิดค้นพัฒนาวัสดุเทคโนโลยีของตัวเองขึ้นมาที่สามารถกันน้ำแล้วก็ระบายเหงื่อได้คล้ายๆ Gore-Tex หรือไม่ก็บางแบรนด์เนี่ยก็เอา Gore-Tex เก่าๆตัวเก่าๆเนี่ยเอามารีไซเคิล
แล้วก็เอามาเคลือบลงสินค้าชิ้นใหม่ของเขาครับยกตัวอย่างเช่น The North Face เนี่ยของเขาเนี่ยก็จะมีทั้ง Dry Vent มี Gore-Tex แล้วก็มี Future Light โคลัมเบียจะมี Out Dry แล้วก็ Omni-Tex ครับส่วน Patagonia Montbell เนี่ยมันจะมีทั้งแบบ2ชั้น3ชั้นกันน้ำ2ชั้น3ชั้น Gore-Tex มีแบบเยอะมากๆแต่จะเห็นว่า Gore-Tex เนี่ยมันก็ยังเป็นวัสดุหลักที่หลายๆแบรนด์เนี่ยยังเลือกใช้อยู่ครับหากใครคิดถึงสิ่งแวดล้อมนะเช่นว่าง่ายที่สุดเลยนะเราก็ซื้อแจ็คเก็ตดีๆมาสักตัวหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ใช้แจ็คเก็ตตัวเนี้ยตัวเดียวครับจนมันขาดมันพังแบบนี้มันก็ช่วยโลกเราได้แล้วล่ะครับ งั้นช่วยชี้เป้าไอเทมหน่อย ตัวเลือกที่ใช่คิดว่าดีมากๆเนี่ยแน่นอนครับต้องเป็น Gore-Tex เท่านั้นถ้าชอบนะเช่นชอบของ Patagonia เช่นเคยครับรุ่น Men's Triolet Jacket ครับราคา$449หรือประมาณ 15,000 บาทแพงเอาเรื่องแต่ว่าสิ่งที่ได้เนี่ยเราจะได้เป็น3ชั้น Gore-Tex ครับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะแต่เนื้อผ้าของเขาเนี่ยหนาแล้วก็ทนดังนั้นรับรองครับทนไม้ทนมือสามารถใส่ตัวนี้ได้ยาวๆจนลูกบวชแน่นอนครับส่วนแบรนด์แล้วก็รุ่นที่เช่คิดว่าเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่คุ้มค่าเนี่ยนี่ครับเสื้อกันฝนธรรมดา20 บาทของ7-Eleven ครับฟังไม่ผิดนะครับเสื้อกันฝนพลาสติกธรรมดา20 บาทจาก 7-Eleven หรือเราสามารถใช้ร่มแทนก็ได้บอกเลยครับเสื้อกันฝนเนี่ยมันกันน้ำได้ 100% แต่มันมีข้อที่ต้องระวังนะครับก็คือว่าเราไม่ควรจะใส่เสื้อกันฝนที่เป็นพลาสติกตัวนี้เอาไว้นานๆหรือเราใส่แล้วรู้สึกอึดอัดขึ้นมาเนี่ยเช่นแนะนำให้ทุกคนนะครับรีบหาที่หลบฝนแล้วก็ถอดเสื้อกันฝนพลาสติกออกมาเพื่อระบายอากาศระบายเหงื่อในตัวของเราเนี่ยให้มันแห้งสักพักหนึ่งแล้วค่อยใส่พลาสติกหรือเสื้อกันฝนกลับเข้าไปใหม่ครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเสื้อกันฝนพลาสติกมันไม่สามารถระบายความชื้นออกไปได้เลยระวังนะครับเดี๋ยวจะไม่สบายเอาเชษนะครับมีตัวเสื้อกันฝนพลาสติกตัวเนี้ยของ 7-Eleven เนี่ยติดเป้เอาไว้ตลอดทุกทริปทุกวันนะครับได้ใช้แน่นอนนะแต่ว่ามันก็กันได้แค่น้ำเหมือนเนาะมันไม่สามารถกันลมกับกันหิมะได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึง overall นะแจ็คเก็ตก็ยังจะตอบโจทย์ในสภาพ versatile เราสามารถใช้ประโยชน์กับมันได้มากกว่าเสื้อกันฝนเป็นพลาสติกนะครับแจ็คเก็ตมันจะกันน้ำกันลมกันฝนได้หมดเลยแต่ว่าเสื้อกันฝนพลาสติกกันได้แต่ฝนเท่านั้นแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเนี่ยเป็นสายลุยสายฟังก์ชันสายแบบกิจกรรม outdoor จ๋ามากๆแล้วอยากได้แจ็คเก็ตดีๆสักตัวถ้าให้แนะนำแบบสินค้าที่มันคุ้มค่าล่ะมีไหมก็มีนะแต่บอกก่อนด้วยการที่มันเป็นแจ็คเก็ตตัวนอกเอาไว้กันลมกันฝนกันหิมะเช่นคิดว่าคุณไม่ควรจะอนุโลมเรื่องของ Gore-Tex ครับเพราะส่วนตัวเนี่ยเคยมีประสบการณ์จริงเลยนะก็คือว่าไปใส่แจ็คเก็ตที่เขาเขียนไว้ว่ามันเป็น waterproof ครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยใส่แจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยแล้วฝนมันตกทั้งวันเลยนะปรากฏว่าตอนเย็นพอถึงโรงแรมถอดเสื้อออกมาเสื้อด้านในครับเปียกหมดเลยหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเช่นไม่เคยใช้แจ็คเก็ตตัวไหนที่ไม่มี Gore-Tex ครับดังนั้นแม้จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าแต่เช่ก็จะขอเลือก Gore-Tex เอาไว้อยู่นะครับแบรนด์ที่เช่ไปเจอมาสดๆร้อนๆเลยที่คุ้มค่าด้วยนะก็คือแบรนด์ Montbell นะรุ่น Raintrekker ครับราคาของเสื้อตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าเองนะแต่ได้ผ้า2ชั้น Gore-Tex แล้วอีกอย่างเนี่ยที่เช่ชอบแจ็คเก็ตของ Montbell ครับเพราะว่า Montbell เนี่ยเขาเน้นแจ็คเก็ตที่บางแล้วก็เบาเพราะฉะนั้นถึงแม้มันจะกันน้ำได้แต่ว่ามันบางและมันเบาทำให้เราสามารถเก็บเสื้อผ้าตัวนี้ได้สะดวกเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับแจ็คเก็ตอย่างที่บอกมันสำคัญแต่มันจะสำคัญเฉพาะตอนที่มีลมมีฝนเท่านั้นถ้าไม่มีลมไม่มีฝนแจ็คเก็ตไม่สำคัญเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเราจะมีการเก็บมันบ่อยมากครับเช่นนะตั้งใจจะไปซื้อรุ่น Raintrekker แต่ว่าตอนวันที่ไปช็อปที่ญี่ปุ่นปรากฏว่า Raintrekker หมดเลยได้รุ่นใหม่ที่สูงกว่านั้นขึ้นมาก็คือรุ่น Storm Cruiser มาแทนครับมันจะแพงกว่านิดนึงมีเคล็ดลับมาฝากสำหรับคนที่ฟังถึงตรงนี้แล้วบอกว่าสนใจสินค้าของ Montbell นะเช่นแนะนำให้ทุกๆคนครับไปซื้อที่ญี่ปุ่นครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะนอกจากว่าคุณจะไปเจอช็อปที่เขาลดราคาแล้วคุณยังสามารถได้ tax refund กลับมาอีกเพราะฉะนั้นมันจะมีแต่เซลล์แล้วก็เซลล์เพราะฉะนั้นราคาคุณจะได้ถูกที่สุดเลยครับสำหรับการไปซื้อเสื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ของแบรนด์ญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นครับโอ้โหคำแนะนำมาเต็มสมกับเป็นกูรูเลยทีเดียวนะคะเนี่ยตอนนี้นะคะตัวเราก็อุ่นแล้วใช่ไหมเราก็มาดูที่ท่อนล่างบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างสำหรับท่อนล่างโอเคครับ
สำหรับกางเกงนะจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเสื้อผ้ามันก็เหมือนกับเสื้อครับก็คือเราแต่งตัวเป็น4ชั้นเหมือนกันแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจากประสบการณ์จริงนะเช่นว่าใส่กางเกงแค่2ชั้นเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วก็คือเบสกับกางเกงชั้นนอกอีกชั้นหนึ่งหรือไม่เนี่ยก็ให้เพื่อนๆแต่งตามกิจกรรมที่เพื่อนๆจะไปทำเช่นถ้าเราจะไปเดินเทรคแล้วเจออากาศหนาวเราก็ใส่เบสชั้นหนึ่งเสร็จแล้วก็ข้างนอกเนี่ยเป็นกางเกงเดินเทรคที่มันบางแล้วก็เบาระบายเหงื่อได้หรือถ้าเพื่อนๆจะไปเล่นสกีเพื่อนๆก็ใส่เบสกับกางเกงสกีครับเพราะว่าสกีเนี่ยเวลาเราไปเล่นนะครับเราจะต้องมีโมเมนต์ที่เราล้มเยอะมากแล้วกางเกงมันจะไปถูกกับหิมะที่มันแข็งๆนะครับถ้าเราไม่ใส่กางเกงสกีกางเกงของคุณอาจจะขาดได้เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นสกีแนะนำให้ใส่กางเกงสกีครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งเป็นตัวอย่างสุดขั้วมากๆถ้าเพื่อนๆคนไหนบอกว่าจะไปในที่อากาศมาสุดขั้วมากๆอย่างเช่นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้หรือจะไปปีนเขาที่ระดับความสูง 7,000 เมตรขึ้นไปเพื่อนๆก็ใส่กางเกง4ชั้นเต็มๆอย่างที่เล่ามาเหมือนกับเสื้อได้เลยครับและก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแต่งตัวและการเลือกซื้อวัสดุของเสื้อผ้าในแต่ละชั้นที่จะช่วยให้การผจญภัยกลางแจ้งของเพื่อนๆเต็มไปด้วยความสนุกและอบอุ่นได้ตลอดทั้งวันค่ะคลิปนี้เราก็ได้พูดคุยถึงการแต่งตัวแบบจัดเต็มมาเรียบร้อยแล้วนะครับหากใครชอบอยากให้เราพูดคุยเกี่ยวกับแอ c เซสซอรี่กันหนาวกันตายอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์บอกเราหรือใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะแนะนำไอเทมอื่นๆกับเราและก็เพื่อนๆคนอื่นๆก็มาแชร์พูดคุยกันได้ครับก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรากันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย